วันนี้นะครับผมพามาชม BMW S1000 XR ที่เขาว่ากันว่าเป็น4สูบ Sport Touring ที่เจ๋งที่สุดในโลกณชั่วโมงนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel D Big Bike นะครับวันนี้เหมือนเคยพามาชมพามารีวิวในออปชันต่างๆนะครับในรถคันนี้ BMW S1000 XR ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหาดูยากในประเทศไทยนะครับด้วยถามว่าทำไมตระกูลเนี่ยต้องแบ่งเป็น2ตระกูลนะครับคำว่ารถทัวริงกับรถ S1000 ทำไมถึงแบ่งเป็น2ประเภทฟังแล้วดูงงๆนะครับเพราะว่าถ้าคุยกันที่รหัส S1000 นะครับเราจะคุ้นเคยกันดี S1000 Double R S1000 R เดี่ยวหรือ Single R นะครับแต่เจ้านี่คือ XR เรียงลำดับตามความหายากนะครับ Double R เราจะเห็นเยอะที่สุดเจ้าตัว Double R มันเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วซึ่งตั้งแต่โฉมเก่ายันโฉมใหม่มันเป็นรถที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจในหมู่วัยรุ่นพอสมควรนะครับพอมาเป็นในตัว R เดี่ยวหรือ Single R เนี่ยมันก็เป็นทรงประเภทรถ Naked นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะเห็นลงมาแหละด้วยคำว่ามันยังมีความเป็นสปอร์ตอยู่แต่พอมาเป็น XR เนี่ยเนื่องจากมันเป็นสปอร์ตทัวริงนะครับอาจจะเห็นน้อยหน่อยด้วยราคาที่ต้องใช้คำว่าไม่หนีในตัว Double R เลยในราคาป้ายแดงนะครับแต่ R เดี่ยวจะถูกลงมาซึ่งก็เรียงลำดับนะครับ Double R เห็นเยอะที่สุดลองมาคือ R เดี่ยวแล้วก็ต่อมาคือ XR กับอีกตัวหนึ่งคือรถของประเภททัวริงนะครับขออนุญาตไม่พูดถึงค่ายอื่นเอาว่าในค่าย BMW กังหันฟ้าด้วยกันพูดถึงรถ Touring Adventure เราจะนึกถึงแล้วเอาว่าลอยขึ้นมาเลยนั่นคือ BMW R1002 GS นะครับแล้วก็มีเจ้านี้นะครับ S1000 XR ที่เป็น Touring เหมือนกันบางคนงงมันต่างกันยังไงทำไมถึงสร้างลาย Touring มาทับลายกันไปทับลายกันมาในคลิปนี้ผมจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยข้อแตกต่างระหว่าง S1000 XR กับ R1002 GS ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดจุดเล็กๆน้อยๆรวมถึงเครื่องยนต์นะครับว่ามันต่างกันอะไรและโจทย์ของคุณเหมาะกับรถคันไหนซึ่งพอเรากลับมาคุยกันเรื่อง Touring Bike ต่อนะครับในค่ายกังหันฟ้า BMW เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึง R1002 อย่างที่แจ้งไว้นะครับทำให้เนี่ยเอาว่าในตลาดเมืองไทยค่อนข้างจะเททิศทางไปที่ในตระกูล R1002 GS หรือ GSA มากกว่าในตัว XR ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเทรนด์ของบ้านเรานะครับทำให้เจ้านี่เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นเยอะแล้วมาดูกันที่ท่านั่งต่อนะครับเจ้า BMW S1000 XR ถือว่าเป็นรถที่มีท่านั่งที่ค่อนข้างสบายนะครับถามว่าสูงไหมด้วยสไตล์ของรถมันเนี่ยถือว่าเป็นปกตินะครับผมจะปลายเท้าจิกหน่อยด้วยส่วนสูงผมนี่168เซนติเมตรนะครับก็จะเป็นเท่าลง2ข้างก็จะเป็นปลายเท้าจิกนะครับแต่ถามว่าท่านั่งที่ถูกต้องเลยระหว่างสแตนด์บายรอจอดติดไฟแดงขาขวามาแตะที่เบรกนะครับขาซ้ายส้นเท้าเนี่ยเราสไลด์ก้นช่วยนิดนึงนะครับถึงพื้นไม่ถึงกับรู้สึกสไลด์เยอะนะครับเมื่อเทียบกับในตัวเอาว่ายุค Air Cool ของ BMW R1002 GSA ในโฉมก่อนหน้านี้แล้วกันเจ้าหน้าถ้าเกิดเป็น GS ธรรมดาอาจจะไม่ค่อยสูงมากแต่พอเป็น GSA เนี่ยเอาว่า180ขาไม่ถึงนะครับเจ้า GSA Air Cool นะครับในยุคเก่าช่วงปี 08 09 2010 เนี่ยรู้สึกว่าสไลด์ก้นหนักกว่าหนักที่สุดในบรรดามอเตอร์ไซค์ที่ผมเคยขี่มาเลยก็ว่าได้นะครับแต่พอมาเป็น R1002 GS ตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น GS GSA น่ะสังเกตว่ามันจะมีตัวโลตัว normal นะครับหลายคนบอกตัวโลมันคือสเปคต่ำสุดหรือเปล่าไม่ใช่ตัวโลย่อมาจากคำว่าตัวเตี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ทำมาเอาใจคนเอเชียอย่างเราอย่างผมนะครับที่มีส่วนสูงประมาณไม่เกิน170นะครับก็ถือว่าโฉมใหม่ทำให้ขับง่ายขึ้นแต่โอเคไอตัว GSA โฉมเก่าที่ว่า180ขาไม่ถึงผมก็ขี่มาแล้วนะก็ถือว่ายังขี่ได้นะครับซึ่งมาเทียบท่านั่งกันจริงๆอ่ะฟีลลิ่งอยากบอกว่าในบรรดา S1000 เจ้านี่นั่งสบายที่สุดพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าคำว่ารถสปอร์ตทัวริงเนี่ยรถที่โจทย์การใช้งานหลักๆเนี่ยคือรถที่ใช้เดินทางระยะยาวๆไกลๆถ้าเราพูดถึงตัว S1000 Double R นะครับสังเกตไอ้นั่นไม่ต้องคุยมันเป็นสายหมอบอยู่แล้วถ้านั่งจะอยู่ประมาณนี้ก็คือแฮนด์จับโชคจับแล้วหลังจะงอเข่าเราต้องหนีบไว้กระถังไม่งั้นเราจะปวดหลังและปวดง่ามมือนะครับแล้วพอมาเป็นตัว Single R นะครับหรือตัว S1000 R เดี่ยวเนี่ยถ้านั่งถามว่าเหมือนใน XR ไหมผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนในความรู้สึกว่ามันมีความที่ว่ามันยังโน้มไปข้างหน้าพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยรถเนี่ยอาจจะออกแบบมาเผื่อในคนโซนยุโรปหรือเปล่าในเหมือนยุครถเก่าๆนะครับที่ท่านั่งเนี่ยเมื่อคนเอเชียอย่างผมมาขี่ทำให้รู้สึกว่ามันโน้มไปข้างหน้านิดนึงทำให้ท่านั่งเนี่ยมันไม่ได้ตั้งตรงนะครับถ้าเทียบกันในตระกูล S1000 R เดี่ยวเทียบกับพวก1000 cc Naked Bike ของรถญี่ปุ่นแล้วกัน JSX S1000 Kawasaki Z1000ในตระกูลรถญี่ปุ่นจะรู้สึกว่าท่านั่งมันจะนั่งตั้งตรงกว่าจะไม่โน้มเหมือนในตระกูล S1000 R เดี่ยวนะครับที่มันจะโน้มไปนิดนึงแต่ถามว่าถ้าคนยุโรปขับผมว่าถ้าแขนเขายาวกว่านี้มันก็คงเป็นท่านั่งที่ฟีลลิ่งเดียวกับที่คนเอเชียอย่างเราขับ JSX S1000 หรือว่าเจ้า Z1000 Kawasaki นะครับซึ่งพอเรามาดูในท่านั่งตัว S1000 XR นะครับอย่าบอกว่าท่านั่งมันเป็นท่านั่งที่สบายมากเมื่อเทียบกับ Double R กับ R เดี่ยวนะครับมันเป็นท่านั่งที่เหมาะกับการเดินทางยาวๆหรือไกลๆเลยก็ว่าได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับรถสายเดินทางที่ท่านั่งมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับไหล่สะโพกขาจะตรงเป็นเส้นตรงนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ท่านั่งขับสบายนะครับแล้วก็ด้วยอารมณ์ประมาณนี้มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะคอนโทรลวิ่งเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาบนท้องถนนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายบวกกับน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่ไม่หนักมากนะคือตอนแรกเนี่ยผมดูด้วยความรู้สึกเนี่ยเราเห็นที่มันโอ้โหคันมันบึ้กจริงๆมันใหญ่จริงๆนึกว่าน้ำหนักมันคงประมาณแบบอารมณ์เหมือนในค่ายอื่นๆนะครับที่หน้าตาประมาณเนี้ยไซส์ประมาณเนี่ยจะหนักอยู่ประมาณ240กิโลกรัม250กิโลกรัมนะครับแต่เจ้า BMW S 1000 XR คันนี้นะครับอย่าบอกว่าน้ำหนักตัวรถไดเวทอยู่ที่229กิโลกรัมเท่านั้นน้ำหนักตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคาร์ด600 700 800 900ของค่ายอื่นเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งพอเรามาดูที่มิติรถจริงไม่เชื่อว่ามันจะน้ำหนักเท่านี้นะแต่ก็โอเคผมขึ้นมาประคองก็รู้สึกได้ถึงความมันเบานะครับการยกเนี่ยจากท่านั่งที่สมมุติกรณีเราจะยกรถขึ้นมาตรงนะครับจากท่าที่เราลงขาตั้งข้างอยู่ยกขึ้นมาตรงสามารถรู้สึกทำได้ง่ายนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเลยอารมณ์ก็เหมือนในรถทั่วไปเลยแหละไม่ได้รู้สึกหนักนะครับเมื่อเทียบกับในตระกูล R1002 GS ด้วยกันเนี่ยยิ่งถ้าเป็นโฉมเก่าอยากบอกว่าการที่ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเป็น GSA ผมทำไม่ได้นะเพราะว่ามันสูงจริงๆแล้วก็หนักด้วยบวกกับผมขาไม่ค่อยยาวนะครับทำให้การที่เราแยกรถขึ้นมาตรงเนี่ยมันทำได้ยากนะครับเพราะว่ากำลังขาข้างซ้ายเนี่ยเราไม่พอนะครับซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลรถสูงมันต้องเป็นอารมณ์แบบตั้งรถขึ้นมาตรงก่อนให้รถมันได้บาลานซ์มันก่อนนะครับแล้วก็เตะขาตั้งข้างขึ้นหักแฮนด์มาไว้ขวาสุดนะครับหักแฮนด์ไปทางขวาสุดแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นอย่างนี้มันจะเป็นท่านั่งที่ขึ้นง่ายกว่านะครับโดยที่ว่าสังเกตว่ารถมันจะอยู่ตรงเซนเตอร์มาตลอดนะครับไม่ได้เป็นการโยกขึ้นมาแต่ตัวนี้สามารถพับซ้ายพับขวาทำได้สบายนะครับคนที่ส่วนสูงใกล้เคียงกับผมก็สามารถทำได้ง่ายนะครับอันนี้คือท่านั่งในส่วนของคนขับนะครับเรามาดูในส่วนของคนซ้อนดีกว่าถ้าคนซ้อนจะฟีลลิ่งเป็นยังไงนะครับแต่ที่ผมชอบมากเลยนะสไตล์รถของทัวริงเนี่ยมันมีขาตั้งคู่เนี่ยทำให้เราทำอะไรหลายๆอย่างรวมถึงเซอร์วิสมันทำได้ง่ายหรือว่ากรณีเราจอดรถนานๆนะครับขาตั้งคู่มันมีประโยชน์มากเลยนะในรถสปอร์ตเราจะไม่ค่อยเจอสามารถเอาขึ้นได้ง่ายมากนะครับเอาขึ้นมาได้ง่ายจริงๆแล้วเรามาดูกันต่อที่ท่านั่งคนซ้อนนะครับเป็นรถที่ขับขี่สบายแล้วสไตล์ของรถทัวริงเนี่ยคนขับสบายไม่พอคนซ้อนก็สบายเช่นกันนะครับด้วยเบาะที่มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะถามว่าสูงไหมรู้สึกว่าสูงระดับหนึ่งด้วยรถมันขนาดใหญ่นะครับแต่รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นฟิลเหมือนพวกรถสปอร์ตที่สูงแล้วอารมณ์เรารู้สึกว่ามันวงเวงนะครับด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเบาะมันเล็กๆเนื้อเบาะบางๆนะครับนั่งก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็ด้วยท่านั่งเนี่ยถ้าเป็นรถสปอร์ตเนี่ยเราจะต้องอยู่ประมาณนี้สำหรับคนซ้อนนะครับทำให้อาจจะรู้สึกว่าท่านั่งมันฝืนมันไม่มั่นคงเลยแต่พอมาเป็นในตัวรถทัวริงอย่าง S1000 XR เนี่ยสังเกตว่านั่งตรงๆเลยท่าการที่เรานั่งเนี่ยก็จะนั่งอยู่ตรงๆอย่างนี้นะครับกอดเอวได้โอบเอวอย่างนี้ได้นะครับมันอยู่ในท่านั่งที่เรายังโอบเอวได้อยู่เพราะว่าคนขับท่านั่งเป็นท่าตั้งตรงนะครับไม่ได้เป็นหมอบเราก็โอบเอวอย่างนี้ได้แต่ไม่แนะนำให้เกาะไหล่นะครับหรือกรณีหนึ่งที่ว่าเราไม่ค่อยสนิทกันมากนะครับไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่มีเหล็กจับกันตกจับนะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่ามั่นใจเนี่ยอยู่ท่านี้นะก็เป็นเรื่องปกติคนซ้อนที่ไม่ค่อยสนิทกันนะครับก็จะอยู่ท่านี้ก็รู้สึกสบายนะครับด้วยถ้าเกิดเราเป็นสไตล์รถสปอร์ตเนี่ยหรือรถพวกอารมณ์ naked bike เนี่ยบอกได้ว่าเหล็กจับกันตกเราไม่ค่อยเห็นแหละเพราะว่าต้องการความสปอร์ตสูงนะครับแต่ในอย่างรถทัวริงอย่างเงี้ยถ้ามีกล่องนะครับอารมณ์ซื้อปี๊บเพิ่มมาใส่ใบหลังเนี่ยถ้าเป็นปี๊บแท้ของ BM เนี่ยมันจะมีตัวหมอนหนุนอยู่ข้างหลังด้วยนะทำให้คนซ้อนเนี่ยนั่งพิงไปเลยเดินทางยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าอารมณ์คนซ้อนก็ตอบโจทย์แม่บ้านที่พร้อมจะลุยไปกับคนขับนะครับต่อมาเรามาดูกันในส่วนของเครื่องยนต์ต่อเลยนะครับผมขออนุญาตวอร์มเครื่องสตาร์ททิ้งไว้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวอุณหภูมิได้ที่น้ำหล่อเย็นปกติปุ๊บเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังอีกทีนึงนะครับหลายคนทราบกันดีนะครับ BM มักจะแบ่งซีรีส์ของรถเนี่ยตามรหัสของเครื่องยนต์ S1000R S1000R เดี๋ยว S1000 XR เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับแต่โอเคในตัว R ไม่ต้องคุยมันแรงที่สุดอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นรถที่มันเป็นสปอร์ตรับพิฆาตนะครับก็เอาว่าแรงม้ามากันจัดเต็มเลยแหละแต่มาดูในตัวนี้บางคนบอกโอ้โหมันเอาเครื่อง S1000R มาใส่แสดงว่าต้องแรงเท่ากันซึ่งรหัสของเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นรหัสเดียวกันแต่มันมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับประเภทของรถนะครับ S1000R เป็นรถที่ต้องใช้ในสนามต้องใช้รอบสูงเอาว่าแรงม้ามากันจัดเต็มเลยแต่เจ้านี้เป็นรถสปอร์ตทัวริงแรงม้าไม่จำเป็นต้องใช้สูงขนาดนั้นแต่เจ้าคันนี้แรงม้าก็ไม่น้อยหน้านะครับเมื่อเทียบกับตัวรถทัวริงในคลาสเซกเมนต์ใกล้เคียงกัน160ตัวที่ 11,000 รอบซึ่งพอเรามาดูในตัว S1000R นะครับแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่199ตัว
ที่ 13,500 รอบเอาง่ายๆก็คือนะตัว WR สามารถลากรอบได้มากกว่าตัว XR เจ้า XR กับ R เดี่ยวแรงม้าจะเท่ากันอยู่ที่160ตัวนะครับแต่โอเครอบมันจะตัดไวกว่าแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 11,000 รอบนะครับและอีกนิดนึงรอบมันก็จะตัดแล้วมันเบิ้ลไม่ได้ถึง 13,000 รอบเหมือนในตระกูล WR นะครับทำให้แรงม้ามันดรอปลงมาซึ่งถ้าเรามาคุยกันในเรื่องแรงม้าสูงสุดเนี่ยว่ากันตามจริงเลย160ตัวใช้งานบนท้องถนนไม่ได้ใช้เพื่อการแข่งขันนะครับเหลือจนเราใช้ไม่หมดอยู่แล้วยูเซอร์ทั่วไปใช้งานบนท้องถนนเนี่ยใช้งานไม่ถึงแล้วนะครับซึ่งสไตล์ของโจทย์รถที่ใช้งานบนท้องถนนหรือรถทัวริงเนี่ยมักจะเน้นไปที่แรงบิดมากกว่าในมุมมองตัวผมเองนะครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยใช้งานชีวิตจริงบนท้องถนนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ถามว่าเพราะอะไร160ตัวที่ 11,000 รอบนั่นแปลว่าการใช้งานเนี่ยถ้าเราจะเอาให้คุ้มแรงม้ามันหรือว่าใช้ม้าทุกตัวลงบนถนนนะครับเราต้องสับเลสไลน์ทุกเกียร์ซึ่งสุดเกียร์1บอกได้เลยว่ามันก็ความเร็ว100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับสับ2ปื๊ดอีก 11,000 รอบเนี่ยมันก็ล่อไปเกือบ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งโจทย์การใช้งานของรถทัวริงหรือรถที่เราใช้งานจริงทัวริงเดินทางบนท้องถนนเนี่ยเราไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปสุดเกียร์ขนาดนั้นนะเพราะเราไม่ได้แข่งขันกับใครนะครับซึ่งอันนี้ก็คือข้อมูลของเครื่องยนต์รหัส S1000 นะครับแต่หลายคนบอกเว้ยคอมเพลกันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ที่อยากรู้เลยคือว่าเครื่อง S1000 XR กับเครื่องยนต์ R1002 GS มันต่างกันยังไงนะครับบอกได้เลยว่าจุดนี้แหละที่มันทำให้เราแบ่งสายเป็น2สายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับด้วยสไตล์เครื่องเนี่ยถ้าเกิดใครเคยมีโอกาสได้ขับทั้ง2รุ่นจะบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนกันบางคนชอบ R1002 บางคนชอบ S1000 นะครับซึ่งโจทย์เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันมีอะไรบ้างหลักๆเลยคือประเภทของเครื่องยนต์นะครับหรือจำนวนสูบทุกคนทราบวันนี้ในตระกูล S1000 XR นะครับมันคือเครื่องยนต์4สูบเรียง 1,000 cc นะครับแต่ในตระกูล R1002 GS นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์2สูบนอนทุกคนทราบกันดีนะครับด้วยสไตล์ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับเมื่อเทียบกันระหว่างอารมณ์หลายๆอย่างกับเสียงนี่เราจะสัมผัสได้ง่ายที่สุดนะครับสไตล์เสียง4สูบเนี่ยมันก็จะเป็นฟีลประมาณนี้อันนี้ผมเบิ้ลได้แค่3,000 รอบนะครับเพราะว่าเข้าเกียร์ว่างอยู่นะตัว BM จะล็อกรอบเป็นนะถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ว่างอยู่จะเบิ้ลได้3,000 รอบมันจะมีความนุ่มนวลแต่ในตระกูล R1002 GS จะเป็นเสียงแบบตุบตับนะครับซึ่งมันจะเป็นอารมณ์แบบ2สูบอะรถ2สูบกับรถ4สูบหลายคนทราบมาดีมันค่อนข้างต่างข้อได้เปรียบของรถ2สูบคืออะไรแรงบิดแรงทอร์กที่ค่อนข้างจะมาดีกว่าในรถ4สูบนี่คือสาเหตุว่าทำไมรถทัวริงส่วนใหญ่เอาว่า 90% ของรถทัวริงที่หน้าตาประมาณนี้เรามักจะเห็นว่ามันมีเครื่องยนต์แค่2สูบเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับสไตล์รถเดินทางเนี่ยแรงม้าเราไม่ค่อยสนใจหรอกสนใจกันที่แรงบิดมากกว่าเพราะว่าจังหวะแซงจังหวะอะไรแรงบิดมันได้ใช้มากกว่าแต่พอเรามาดูใน BMW S1000 XR นะครับมันคือรหัสเครื่องยนต์ S1000 แรงบิดเหลือๆอยู่เลยนะครับเมื่อเทียบกับพวก2สูบ112 นิวตันเมตรที่ 9,250 รอบก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับต่อให้มันเป็น4สูบก็ถือว่าจังหวะแซงก็เหลือๆแล้วล่ะแต่พอเรามาดูใน R1002 GS นะครับแรงม้าสูงสุดของ R1002 เนี่ยมาที่125ตัวที่ 7,750 รอบนะครับสังเกตว่าเมื่อเทียบคอมเพลกันแล้วระหว่าง S1000 กับ R1002 S1000 160 ตัวมาที่ 11,000 รอบ R1002 GS แรงม้าสูงสุดที่125ตัวน้อยกว่าแต่มาในรอบที่ต่ำกว่าที่ 7,750 รอบอันนี้คือบ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าในตระกูล S1000 มันเป็นรถที่พลังหรือกำลังมาในช่วงรอบสูงนะครับแต่ใน R1002 GS จะมาในรอบต่ำมาดูกันต่อที่แรงบิดนะครับเจ้านี่112ตัวที่ 9,250 รอบแต่ในตระกูล R1002 GS แรงบิดสูงสุดจะมาที่125นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ S1000 XR แรงม้าสูงสุดเยอะกว่ามาในรอบสูงกว่าแต่พอมาเทียบแรงบิดกับ R1002 GS แรงบิดของ R1002 GS มาเยอะกว่า10กว่านิวตันเมตรและมาในรอบที่ต่ำกว่าก็คือสไตล์เครื่องบ่งบอกความชัดเจนเลยก็คืออารมณ์สายมันสายลากนะครับ S1000 ตอบโจทย์พอสมควรแต่ในตัว Boxer หรือ R1002 GS จะเป็นอารมณ์รถที่มีแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่ถามว่านะโอเคอันนี้คือข้อมูลเทคนิคแต่ในความรู้สึกในการขับขี่จริงๆเนี่ยผมว่าฟีลลิ่งมันต่างกันนะครับ R1002 มันเป็นประเภทโอเคแรงบิดมันเยอะจริงยอมรับนะครับแรงบิดเยอะจริงแต่มันตันไวไปหน่อยสังเกตว่าแรงม้าสูงสุดมันมาที่ 7,000 กว่ารอบเอง R1002 GS เนี่ยอารมณ์แบบเปิดปุ๊บสุดเกียร์1แป๊บเดียวมันตันแล้วเพราะว่ารอบมันตัดไวแต่โอเคมันมาไวนะครับซึ่งต่างกับเจ้านี่อารมณ์ปื๊ดสุดเกียร์1เนี่ยมัน10,000 กว่ารอบนะครับแรงม้าเยอะกว่ามันก็ได้ฟีลลิ่งที่มันต่างกันง่ายๆเลยถ้าคุยกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับระหว่าง R1002 GS กับ BMW S1000 XR เนี่ยถ้าคุณเป็นสายที่บอกต้องการความสปอร์ตสูงเอาว่าวัยรุ่นเราขับรถสปอร์ตอยู่อีกคันหนึ่งอยากได้รถทัวริงอีกคันหนึ่ง S1000 ก็เป็นฟีลลิ่งที่ตอบโจทย์สายมันสายสปอร์ตพอสมควรนะครับซึ่งพอเรามาดูใน R1002 GS ฟีลลิ่งมันจะเป็นอารมณ์แบบคันเร่งมาแบบปื๊ดมาแบบเรื่อยๆเนิบๆนะครับมันจะแบบไม่ได้
เปียงปังเหมือนในตระกูล S พัน XR ที่มันมีความสปอร์ตกว่านะครับก็อยู่ที่โจทย์นะแล้วว่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับอันนี้คือส่วนเครื่องยนต์ตอนนี้อุณหภูมิ105นะครับ105องศานะครับอุณหภูมิปกติแล้วแหละพัดลมมันทำงานตัดไปตัดมาอยู่หลายรอบนะผมขอเบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกันเวลาเราจะเบิ้ลให้มันไม่ตัดรอบที่ 3,000 เนี่ยเราจะต้องตบเกียร์1นะครับเอาขาตั้งข้างขึ้นตบเกียร์1แล้วเราจะสามารถเบิ้ลได้นี่คือเสียงเครื่องยนต์ 11,000 รอบ1,000 cc นะครับโดยประมาณก็อารมณ์ผมว่าเรื่องเสียงไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่รถสไตล์ของรถทัวริงคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนท่อกันนะเพราะส่วนใหญ่สายเดินทางและท่อมันดังเวลาเราขับเราจะหูอื้อนะครับอันนี้ก็ไม่รู้คนอื่นเป็นนะแต่ผมเป็นถ้ารถเดินทางผมชอบใส่ท่อเดิมเดี๋ยวสบายหูที่สุดละขออนุญาตดับเครื่องเลยแล้วกันผมตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องมาสักพักละต่อมาดูกันที่ระบบส่งกำลังนะครับ S1000 XR ทุกคนทราบกันดีว่า S1000 เนี่ยมันเป็น Slipper Clutch อยู่เลยนะครับคำว่า Slipper Clutch คืออะไร Slipper Clutch เนี่ยณตัวชามคัทมันจะสามารถสไลด์ได้กรณีที่เราเชนเกียร์ในรอบสูงนึกออกไหมครับเวลาเราขับมาความเร็วปื๊ดลากมาเรื่อยๆปรากฏข้างหน้ามีไฟแดงมีอะไรตัดหน้าเลยก็ตามเราใช้ Engine Brake นะครับเราเชนเกียร์หึ่มเอาว่าเชนเกียร์ในรอบสูงแล้วลงมาเรื่อยๆทำให้รอบมันลิ่งตวัดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในรถที่ไม่มี Slipper Clutch เนี่ยล้อหลังจะล็อกเย็บตามจังหวะที่เราเชนเกียร์ลงนะครับหรือว่าสับเกียร์ลงแต่ในรถที่จะมีสลิปเปอร์เนี่ยพอชามคัทรู้สึกถึงแรงกดมาที่คัทสูงเนี่ยเอาว่าเราจังหวะที่เราเชนเกียร์น่ะชามคัทจะสไลด์ออกมาให้คัทมันจากออกจากกันนะครับทำให้ล้อหลังเราไม่ล็อกนี่ก็ข้อดีนะครับทำให้เราไม่เสียจังหวะเวลาเราเชนเกียร์นะครับซึ่งอันนี้คือข้อดีของ Slipper Clutch นะครับเกียร์มี6เกียร์เป็นมาตรฐานนะครับเหมือนรถปกติแล้วล่ะชุด Final Drive ขับหลังเนี่ยก็คือเป็นโซ่สเตอร์นะครับเหมือนรถปกติละซึ่งถ้าเทียบกับ R12GS R12GS จะเป็นระบบขับด้วยเพลานะครับก็ฟีลลิ่งจะต่างกันโซ่มันโอเคอาจจะมีเสียงหน่อยการขับหลังด้วยโซ่สเตอร์นะครับมันก็เป็นอารมณ์ universal แหละคือรถพื้นฐานส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยก็มักจะเป็นชุดโซ่สเตอร์ปกตินะครับแต่ R12 มันเป็นเพลามันก็จะได้ความนุ่มเงียบโซ่สเตอร์มันก็จะดังกว่านิดนึงอันนี้ก็รายละเอียดต่างกันนิดนึงนะครับพูดถึงการดูแลรักษาโซ่สเตอร์เนี่ยก็อาจจะต้องดูแลเยอะกว่าในชุดเพลาหน่อยเพลานี่ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากถึงเวลาเราก็เปลี่ยนน้ำมันเพลาส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนน้ำมันเพลาตามน้ำมันเครื่องแหละเหมือนรถยนต์ที่มันมีเฟืองท้ายนะครับแต่ในโซ่สเตอร์เวลาโซ่หย่อนก็ต้องคอยตั้งหรือสักอาทิตย์นึงก็ต้องคอยมาฉีดจาระบีหล่อลื่นนะครับให้ชุดโซ่สเตอร์เนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นเวลาฟันแหลมก็ต้องคอยมานั่งเปลี่ยนนะครับก็ถือว่า universal พื้นฐานแล้วทำที่ไหนก็ได้นะครับแต่พอเป็นเพลาเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่างที่มีความถนัดในเรื่องของเพลานิดนึงแต่โอเคการดูแลรักษาเรื่องเพลามันก็ไม่ยุ่งเท่ากับโซ่นะอันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับสำหรับโจทย์ที่ว่าขับโซ่กับขับเพลาต่อมาในสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคูลมากนะครับชอบเลยถ้าเทียบกับ R12GS เนี่ยไม่แน่ใจว่าในยุคปัจจุบันปี 18-19 เนี่ยที่กำลังจะออกมันมีตัวนี้หรือยังใน R12 นะครับแต่ S1000 XR มีแล้วนั่นคือ Quick Shifter นะครับซึ่งสามารถใช้ Quick Shifter เนี่ยทั้งตบขึ้นและตบลงได้เลยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Quick Shifter คืออะไร Quick Shifter ก็ตามชื่อครับ Quick แปลว่าเร็ว Shifter คือการเปลี่ยนเกียร์นะครับการเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วจังหวะรถปกติเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยขับมาปื๊ดลากมาเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์หรือสับเกียร์สูงขึ้นน่ะ1เราจะต้องถอนคันเร่ง2กำคลัตช์3งัดเกียร์ขึ้นแต่รถที่มี Quick Shifter เนี่ยสมมุติเราขับรถมานะปื๊ดลากมา10,000 รอบปื๊ดเราจะสับเกียร์เราสับได้เลย1สับ2สับ3สับ4ถึง6ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องถอนคันเร่งเราไม่ต้องกำคลัตช์นะครับก็คือตบอย่างเดียวมันก็จะมีเรื่องความรวดเร็วกับจังหวะที่รู้สึกว่าขับแล้วมันฟีลลิ่งมันกว่านะในรถที่มีกับไม่มี Quick Shifter นะครับอันนี้ก็รายละเอียดระบบส่งกำลังต่อมาเรามาดูกันในตัวออปชันระบบไฟฟ้าของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเมื่อเทียบกันนะครับใน S1000 XR กับ R12GSA เนี่ย S1000 XR ก๊อปช่วงล่างมันมาเลยอันนี้พูดถึงซอฟต์แวร์นะครับฮาร์ดแวร์เดี๋ยวค่อยอีกเรื่องหนึ่งฮาร์ดแวร์ไม่เหมือนกันแต่ซอฟต์แวร์ค่อนข้างใกล้เคียงกันผมขออนุญาตแบ่งเป็นประเภทซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์จะได้ฟังและเข้าใจง่ายนะครับหลักๆคืออะไรระบบเบรก ABS อันนี้ไม่ต้องคุยพื้นฐานแล้วรถอะไรก็มีในมาตรฐานในยุคนี้นะครับต่อมา traction control traction control ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มมาตรฐานนั่นแหละเลยลดราคาเกือบล้านนะครับ traction ก็มีเป็นเรื่องปกติละแต่สิ่งที่เจ้านี่รู้สึกว่ามันโดดเด่นกว่าในรถค่ายอื่นในรถยี่ห้ออื่นนะครับที่ใน R12GSA ก็มีนั่นคือ Dynamic ESA นะครับคือระบบโชคไฟฟ้าเหมือนใน S1000 WR และ R12GSA ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นที่มันมีนะครับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็มีการเซ็นเซอร์หลายๆอย่างเพื่อการคำนวณโชคแข็งโชคอ่อนนะครับซึ่งอลังการจริงๆถ้าใครเคยขับจะรู้เลยว่ามันฉลาดมากๆกับอีกจุดหนึ่งคือ ASC นะครับเจ้าตัวเนี้ยมันคือระบบที่มันรักษาการทรงตัวของตัวรถหลายคนฟังทรงตัวคืออะไรรถเราก็ขับไปเรื่อยๆมันก็เราก็เป็นคนทรงตัวไม่ใช่หรอซึ่งเจ้าระบบ ASC เนี่ยมันจะเป็นระบบที่ทำงานควบคู่กับในออปชันที่ผมพูดมาในก่อนหน้านี้นะครับระบบเบรก ABS โชคไฟฟ้าหรือว่า traction control
ง่ายๆเลย ASC จะทำงานเมื่อไหร่ที่เราจะเห็นชัดเจนที่สุดถ้าเกิดใครเคยดูใน YouTube นะครับลองเซิร์ชคำว่า ASC ของ BMW ก็ได้แต่ต้องดูในของมอเตอร์ไซค์นะมันจะเป็นระบบรักษาการทรงตัวนะครับในกรณีเราเสียสมดุลของตัวรถเสียสมดุลคืออะไรเอาว่าเราขับมานึกภาพไหมครับรถมันจะมีอย่างเดียวคือตั้งตรงกับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซึ่งเป็นไปตามโมเมนตัมของเรานะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างเช่นกรณีที่1เราขับรถมาปื๊ดข้างหน้ามีเบรกกระทันหันเจ้า ASC เนี่ยมันก็จะมีคำนวณนะครับเรื่องตัวระบบเบรก ABS ที่มันเป็นเขาเรียกว่า ABS Pro แหละง่ายๆนะครับมันจะสั่งการให้การทำงานของปั๊ม ABS เนี่ยเป็นเพาที่มันต่างกันไม่ใช่แพทเทิร์นเดิมๆนะครับในระบบ ABS พื้นฐานมาตรฐานรถทั่วไปรถรุ่นอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์จับแค่ความเร็วล้อหน้ากับความเร็วล้อหลังอย่างเดียวเอาง่ายๆคือความเร็วล้อหน้าและล้อหลังต้องหมุนเร็วพร้อมกันหรือเท่ากันวิ่งความเร็ว20ล้อหน้าก็ต้อง20ล้อหลังก็ต้อง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้นะครับกรณีเราขับมาเราเบรกกระทันหันเอาว่าเรากำเบรกหน้าจนล้อหน้ามันหยุดแล้วแต่ล้อหลังยังไม่หยุดในรถปกติถ้าความเร็วล้อหน้าต่ำกว่าความเร็วล้อหลังระบบเบรก ABS ก็จะทำงานปึกมันจะเป็นระบบตัดคายเพื่อกันเรื่องล้อหลังยกกรณีเรากำเบรกหน้านะครับหรือล้อหลังลากในกรณีที่เราเหยียบเบรกล้อหลังจนล้อล็อกนะครับซึ่งโอเคอันนั้นดูแล้วพื้นฐานธรรมดาแต่ในสิ่งที่ ABS Pro หรือว่าตัว ASC มีการคำนวณเข้ามาช่วยคือมันจะมีการคำนวณด้วยว่าความเร็วเราอยู่เท่าไหร่เราโค้งอยู่เท่าไหร่รอบเครื่องเราอยู่เท่าไหร่สมมติว่าเราเร็วมากมันก็จะมีเพาแล้วมีแพทเทิร์นในการตัดคายของปั๊ม ABS ที่มันแตกต่างกันสังเกตว่าการขับขี่เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยกดเบรกจน ABS ทำงานนะครับมันจะเป็นอารมณ์แบบชึกทำงานแบบโอ้โหโคตรแบบงงไปหมดรู้สึกว่า ABS ทำงานแบบชึกไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเรามาเหยียบเบรกกระทันหันหรือกำเบรกกระทันหันนะครับใน S1000 XR เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบปั๊ม ABS ทำงานอย่างนุ่มนวลเพราะว่าเพาในการทำงานหรือว่าแพทเทิร์นในการทำงานของตัวระบบเบรก ABS เนี่ยมันจะต่างกันเร็วไปช้าไปเร็วอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วและรอบเครื่องด้วยซึ่งมันเป็นระบบที่ฉลาดมากซึ่งบางทีเนี่ยคนที่โอเคขับมาบอกได้เลยว่า ABS ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุที่มันไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นทำให้เราเบรกกระทันหันจนล้อล็อกนะครับซึ่งถ้าเกิดในระบบเบรกธรรมดาหลายคนที่ไม่เคยเจอก็อาจจะตกใจเพราะว่ามันจะสะดุดตึกนะครับแต่ถ้าเกิดในรถรุ่นนี้มันก็จะแบบนุ่มนวลจนเราแทบไม่รู้สึกเลยแหละว่าปั๊ม ABS ทำงานนะครับต่อมาหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า cornering ABS นะครับหรือว่าเอาง่ายๆคือการกดเบรก ABS ในขณะที่เราเข้าโค้งเจ้านี่โอเคอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า cornering ABS นะครับมันก็ใช้คำว่า ASC เหมือนกันกรณีเราเทโค้งมานะครับเหมือนกันเหตุการณ์ที่เมื่อกี้ผมเล่ามาคือเราขับรถตั้งตรงมาแล้วกดเบรกกระทันหันนะครับแต่นี้เปลี่ยนกันเราเทโค้งมาซึ่งบางทีเนี่ยเส้นทางบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นโค้งที่เราไม่เห็นปลายโค้งนะครับโอเคแต่เรามาแล้วล่ะความเร็วเรามาโดยประมาณอาจจะไม่ได้เร็วมากหรืออาจจะมาเร็วมากเราเทโค้งมาแบบเนียนๆมาเลยปรากฏว่าปลายโค้งมีกิ่งไม้ทำให้เราเกิดเหตุที่ว่าเราต้องกำเบรกกระทันหันหรือว่าเหยียบเบรกกระทันหันนะครับให้ ABS ทำงานสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอปั๊ม ABS ทำงานปุ๊บเจ้า ASC เนี่ยมันจะมีการคำนวณนะครับว่าความเร็วอยู่เท่าไหร่รถเอียงอยู่ที่เท่าไหร่เพื่ออะไรคำนวณหลายๆอย่างความเร็วนู่นล้อหลังล้อหน้ารวมถึงความเร็วรวมถึงรอบเครื่องง่ายๆคือคำนวณและควบคุมกับเซ็นเซอร์หลายๆตัวหลายๆอย่างในรถนะครับไม่ใช่ว่าแพทเทิร์นที่ล้อหน้าล้อหลังอย่างเดียวเรากลับมาที่เหตุการณ์เมื่อกี้นะครับเราเทโค้งมาปุ๊บเห็นกิ่งไม้เห็นก้อนหินทำให้เราเบรกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเทโค้งมาปื๊ดกำเบรกปุ๊บรถจะกลับมาตั้งตรงโดยที่สมดุลเราอยู่ที่ท่านั่งตั้งตรงแล้วรถมันก็จะเบรกอยู่กับที่นะครับซึ่งพอเรามาดูในรถทั่วไปนะครับที่มันไม่มีระบบเบรก cornering ABS หรือว่าในตัว ASC ของ BMW นะครับซึ่งเหตุการณ์เดียวกันนะครับเราเทโค้งมาปุ๊บเรากดเบรกเรากำเบรกปุ๊บ ABS ทำงานแพทเทิร์นเดิมๆเพาเดิมๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะพับลมแล้วก็รถก็แถไปเลยซึ่งระบบการรักษาความทรงตัวของตัว ASC เนี่ยมันจะมาอยู่ในจุดนี้นี่แหละซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากนะไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าได้ใช้อยากบอกว่าคุ้มโคตรเจ้า ASC เนี่ยมันก็จะคำนวณกับเซ็นเซอร์หลายๆตัวแล้วก็ทำงานควบคู่กับในตัวออปชันหลายๆตัวในตัวรถนะครับอย่างพวก traction control อะไรก็ว่าไปนะ traction control คืออะไรกรณีเราเปิดคันเร่งนะครับเปิดแรงเกินไปจนกระทั่งล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเอาง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีอยู่2แบบคือล้อหลังมันจะสลิปนะครับอาจจะลื่นหินลื่นทรายลื่นโคลนทำให้ล้อหลังมันหมุนอยู่กับที่ล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือล้อหน้ายกในกรณีที่ล้อหลังมันกลิบพื้นนะครับก็คือล้อหน้าลอยขึ้นมาทำให้ความเร็วล้อหน้ามันหมุนช้ากว่าล้อหลังเมื่อไหร่ traction control ก็จะปิดการทำงานของลิ้นปีกผีเสื้อให้รอบมันตัดลงมาแบบอย่างนุ่มนวลนะครับซึ่งต่างกันในรถที่ไม่มี traction เปิดไปมันก็จะสลิปทิ้งไปเรื่อยๆอารมณ์เบิร์นยางนะครับแต่ถ้าเกิดรถที่เปิด traction control อยู่เราเบิร์นยางมันจะเบิร์นไม่ขึ้นนะรอบมันจะล็อกอยู่เท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็คือระบบ option นะครับของระบบไฟฟ้าของช่วงล่างนะซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็น option ที่มีมากกว่ารถมาตรฐานส่วนใหญ่เอาว่าใน S1000 XR
ออปชันอะไรก็ตามที่มอเตอร์ไซค์ในโลกนี้มีเจ้านี่ก็มีเกือบครบแล้วนะครับต่อมาดูกันที่ฮาร์ดแวร์แล้วกันเมื่อกี้พูดถึงซอฟต์แวร์ยาวนะฮาร์ดแวร์คืออะไรเดี๋ยวดูกันที่โชคอะไรกันนะครับมาดูกันที่ชุดล้อหน้านะครับโชคหน้าเป็นอัพไซด์ดาวไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับเป็น Dynamic ESA ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีการสะบัดเล็กๆอยู่ตรงนี้เป็นการสะบัดอยู่ใต้ล่างนะครับใต้แผงคอล่างอยู่ตรงแหน่งนี้นะครับขนาดล้อ120/70/17นะครับล้อหน้ามันคือล้อรถสปอร์ตเลยปั๊มเบรกนะครับเป็น Brembo Radiant Mount นะครับก็ถือว่ามาตรฐานในรถระดับนี้แหละเป็นปั๊มคู่จานคู่นะครับในปั๊มแต่ละตัวมี4พอร์ตนะครับอันนี้ก็เป็นแผงรังพึ่งหม้อน้ำแล้วก็ออยล์คูลเลอร์อยู่ด้านล่างนะครับมาดูกันที่ล้อหลังนะครับล้อหลังเป็นเบอร์190/557นะครับจุดนี้จุดหนึ่งที่มีความต่างในตัว R1200GS กับตระกูล S1000XR นะครับถ้าสังเกตดีๆในตัว S1000XR เนี่ยล้อหน้า120/70/17ล้อหลัง190/557มันคือล้อของรถสปอร์ตเลยซึ่งมันบ่งบอกชัดเจนนะครับสไตล์ล้อหน้ายางอารมณ์ประมาณนี้เหมาะกับวิ่งออนโรดซึ่งมันจะมี performance สูงเวลาเราวิ่งบนท้องถนนหรือว่าออนโรดนะครับแต่ต่างกันในตัว R1200GS นะครับที่ล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อหลังบ่งบอกความชัดเจนว่ามันเป็นรถทัวริงซึ่งเราจะเห็นส่วนใหญ่ว่ามันเป็นล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็เราจะเห็นยางที่มันเป็นยางดูโอนะครับก็คือยางดูโอ purpose นะครับวิ่งบนออนโรดก็ได้หรือวิ่งบนออฟโรดก็ได้นะครับก็ไปได้หมดสำหรับ R1200GS นะครับแต่ใน S1000XR ก็เหมาะกับวิ่งออนโรดมากกว่านะครับมาดูอันนี้ปั๊มหลังนะครับปั๊มหลังไม่ได้เป็น Brembo แต่เป็นของ BMW เลยเป็นปั๊ม2พอร์ตเล็กนะครับส่วนใหญ่ถ้าเรามาดูเนี่ยปั๊มเบรกหลังเรามักจะเห็นที่มันเป็นพอร์ตเดียวลูกโตแต่พอมันเป็น2พอร์ตเล็กการเบรกอะไรวิ่งบนท้องถนนสามารถทำงานได้นุ่มนวลกว่าฟีลลิ่งที่คล้ายกันที่ผมเจอนะก็คือในตัว Ducati Multi Strada 950ที่จะเป็นอารมณ์ปั๊มอย่างนี้เหมือนกันก็คือจะเป็น2พอร์ตเล็กนะครับฟีลลิ่งมันก็จะต่างกันในตัวปั๊มเบรกที่มันเป็นพอร์ตเดียวลูกโตมาดูกันที่โชคหลังนะครับโชคหลังจะเป็นระบบวางแบบทิ้งดิ่งลงมาตรงกลางเป็นโชคต้นเดียวนะครับและเป็นโชคไฟฟ้าด้วยก็ Dynamic ESA มันโชคหน้านะครับแล้วมาดูเนี่ยมันจะมีกระเดื่องตัวนึงนะอาจจะดูยากหน่อยมันเป็นกระเดื่องเนี่ยถ้าเราไปดูในใต้ช่วงล่างรถยนต์ BMW ที่เป็น4ล้อนะรถยนต์นะครับก็จะมีกระเดื่องวัดตัวนี้เหมือนกันมันจะเป็นอารมณ์แบบวัดว่าสวิงอาร์มเนี่ยเราอยู่ตำแหน่งไหนก็คือเอาง่ายซึ่งมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยตรวจจับว่าเราวิ่งบนท้องถนนที่มันขรุขระไหมหรือว่าเรียบนะครับถ้าเรียบสวิงอาร์มมันก็จะนิ่งๆแต่ถ้าเกิดเราวิ่งแบบอารมณ์แบบถนนแย่หน่อยเหมือนในถนนเมืองไทยเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นลงมันก็จะมีการคำนวณของโชคที่มันจะปรับไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างฉลาดนะถือว่าเป็นออปชันเด่นในตัว BMW แหละต่อมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้นะครับหน้าปัดเรือนไม้นี่มีความคล้ายนะครับไม่เหมือนเป๊ะคล้ายในตระกูล S1000 Double R รวมถึง S1000 Single R หรือ R เดี่ยวนะครับแต่โอเคมันจะมีเขียนตรงนี้แหละว่า S1000 Double R R หรือ XR นะครับก็จะมีต่างกันชัดเจนซึ่งเลเยอร์คล้ายๆกันด้านซ้ายนี่เป็นวัดรอบนะครับอันนี้เข้าเกียร์ว่างอยู่มันก็เลยเบิ้ลได้แค่3 มันรอบความเร็วเป็นดิจิตอลอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้ตำแหน่งเกียร์นะครับเกียร์ N คือเกียร์ว่างมันก็จะบอกควบคู่กับตัวไฟสีเขียวนะครับที่เห็นเด่นชัดเจนเลยแต่เวลาเราสับ1ปุ๊บตัวนี้จะหายไปตัวนี้จะกลายเป็นเลข1แทนแล้วพอเราสับ2สับ3มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง6ก็คือเป็นไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับบอกตำแหน่งชัดเจนเลยตำแหน่งนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกอุณหภูมินะครับน้ำหล่อเย็นอันนี้79 องศานะครับเมื่อกี้ก็พีขึ้นไป100 กว่าปกติพัดลมทำงานปกตินะครับอันนี้ก็เป็นค่า average ทั่วไปนะครับเวลาเราจะปรับอะไรนะครับก็สามารถปรับที่ประกับแผ่นฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับก็ดูพวกจับทิปเนี่ยดูพวกจับทิปนะครับดูเลขไมล์ทั้งหมดจับทิปอะไรก็ว่านไปนะครับเนี่ยอันนี้ไมล์เลขไมล์ทั้งหมด 4,612 โลนะครับแล้วก็เป็นพวกเลนส์ average อะไรทั่วไปนะครับทิป1ทิป2นาฬิกาอยู่ด้านล่างนี่นะครับมาดูตำแหน่งนี้หน่อยเจ้านี่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับข้อดีเลยมันทำให้มีเรื่อง traction control รวมถึงตัวโหมดการขับขี่นะครับตอนนี้เปิดอยู่ที่ Dynamic Pro นะครับเราสามารถปรับโหมดด้วยที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายในตัวนี้นะครับเวลาเรากดไปปุ๊บมันก็จะโหมดการขับขี่ก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยเลนเวลาวิ่งลุยฝนนะครับรถก็วิ่งท้องถนนทั่วไปแล้วก็มี Dynamic Pro นะครับซึ่งแต่ละโหมดการขับขี่เนี่ยมันจะมีค่าความเซนซิทีฟของ traction control กำลังแรงม้าของเครื่องยนต์แรงบิดของเครื่องยนต์นะครับรวมถึงABS อะไรต่างๆที่จะต่างกันนะครับถ้าเป็น Dynamic Pro เนี่ยจะต้องขับให้เกิน 1,000 โลก่อนแล้วก็ไปเสียบปลั๊กปลดที่0นะครับให้เป็น Dynamic Pro ซึ่งพอเป็น Dynamic Pro เนี่ยแรงม้ามาสูงสุดระบบ traction control รวมถึงหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะทำงาน sensitive น้อยลงอาจจะให้สลิปได้บ้างเพื่อความเมามันในการขับขี่นะครับแต่ถ้าเราปรับเป็นโหมดเลนเนี่ยเลนมันก็จะเป็นอารมณ์แบบค่อนข้างจะระวังและระแวงนิดนึงระบบ sensitive ของ traction control จับความเร็วล้อหน้าล้อหลังมันจะทำงานไวเป็นพิเศษคือเอาง่ายถ้าเกิดเราขับถนนเปียกเนี่ยเกิดล้อมีการสลิปขึ้นมานิดนึงรอบเครื่องจะตัดออกมาทันทีรวมถึงเครื่องยนต์มันก็จะปรับรอบให้มันจะ
มีความหน่วงมีความหนืดหรือว่าเอาว่ากำลังมันจะตอนลงมาหน่อยนะครับเพื่อให้เราขับง่ายในกรณีเราขี่ลุยฝนแล้วมาดูในตัวนี้นะครับตัวนี้คือชิปไลท์อุณหภูมิตอนนี้ขึ้นไป105ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเบิ้ลให้ฟังอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้ไฟชิปไลท์ขึ้นเมื่อรอบถึงเป็นการเตือนให้เราเตรียมเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็น traction control รวมถึงไฟ ABS นะครับตอนนี้ที่มันกระพริบอยู่เพราะว่าจอดรถไว้เฉยนะครับซึ่งมันจะคาลิเบรตตัวมันเองทุกครั้งที่เดินหน้าออกตัวทุกครั้งนะครับแล้วก็จะรีเซ็ตทุกครั้งที่เราดับกุญแจนะครับเอาง่ายตอนนี้กระพริบอยู่แต่ถ้าเกิดเราออกตัวความเร็วล้อหน้าล้อหลังหมุนเร็วเท่ากันมันก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็คือปกติแต่ถ้าไม่หายก็แปลว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับเซ็นเซอร์สกปรกหรือเสียก็ว่านไปซึ่งในส่วนนี้เราสามารถปรับได้ที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายในตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะกดขึ้นกับกดลงได้นะครับซึ่งถ้ากดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ไม่เหมือนกันนะครับกลับมาที่หน้าจอต่อถ้าเรากดขึ้นปุ๊บดูตำแหน่งนี้ดีๆนะครับตอนนี้มันกระพริบพร้อมกันถ้าผมกดค้างไปจังหวะแรกอันนี้กดค้างนะครับเห็นไหม traction control จะไม่ทำงานนะอันนี้คือปิด traction control แล้วพอเรากดค้างอีกทีหนึ่งมันจะกลับมาทำงานปกตินะครับหรืออีกกรณีหนึ่งเราจะปิด ABS กดค้างเหมือนเดิมจน traction control ปิดแล้วเรากดค้างจนกระทั่ง traction control กลับมาทำงานและ ABS ถ้ามันค้างงี้เมื่อไหร่แปลว่ามันไม่ทำงานนะครับแล้วเรากดค้างไปอีกทีหนึ่งเพื่อปิดทั้ง traction control รวมถึง ABS เลยแต่ถ้าเกิดเนี่ยเรากดค้างไปอีกทีหนึ่งนะครับกดย้ำไปเรื่อยๆจนมันกระพริบพร้อมกันนี่ก็แปลว่ากลับมาทำงานทั้ง ABS และ traction control ปกติแล้วนะครับซึ่งนอกนั้นก็ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเปิดปิดใหม่อันนี้ก็เป็นพวกไฟ cruise control ไฟเครื่องยนต์นะครับมันกระพริบแป๊บหนึ่งแล้วก็พวกไฟเลี้ยวไฟเตือนอัศเจรีทั่วไปนะครับถ้าเป็นสีเหลืองยังพอขับได้อยู่แต่ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่แปลว่าต้องจอดทันทีนะครับไอตัวอัศเจรีตัวนี้นะสไตล์ BM จะชอบมีเตือนให้โชว์ให้ดูนะครับมันจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงกลับมาดูที่ปุ่มนี้นะครับปุ่มล่างอันนี้จะเป็นตัวคุมตัว Dynamic ESA นะครับก็คือการเปิดปิดโชคไฟฟ้านะครับถ้าเรากดไปทีนึงเห็นไหมครับมันจะขึ้นแล้ว Dynamic D ESA เป็นโหมดวิ่งบนถนนกดไปอีกทีนึงจะเป็นโหมด Dynamic นะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยนะเรากดค้างลงไปสังเกตจะมีหมวกกันน็อกขึ้นมา1อันตรงนี้นะครับแล้วพอเรากดย้ำค้างลงไปอีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นเป็นหมวกกันน็อก1อันบวกสัมภาระนะครับก็คือกรณีที่เราเดินทางคนเดียวมีสัมภาระอยู่ข้างท้ายนะครับกดย้ำอีกทีหนึ่งจะเป็นเห็นหมวกกันน็อก2อันแล้วก็คือเราขับแบบมีคนซ้อนด้วยนะครับซึ่งนะตัวโชคเนี่ยแต่ละโหมดเนี่ยค่าพีโหลดค่าอะไรพวกนี้มันก็จะต่างกันออกไปนะครับก็คือปรับให้เหมาะกับการใช้งานบนท้องถนนหรือว่าใช้งานจริงระหว่างมีสัมภาระขับคนเดียวหรือว่ามีคนซ้อนนะครับก็สามารถปรับได้ง่ายๆที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับต่อมาดูที่ตรงนี้ต่อนะครับด้านบนอันนี้คือ cruise control นะครับ cruise control คืออะไรในคลิปที่แล้วผมลองเอาไปขี่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวล็อกคันเร่งไว้กรณีเราเดินทางไกลๆนะครับเราขี้เกียจเปิดคันเร่งบิดรอไว้สมมุติเราขับอยู่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรากดปุ่มนี้เลื่อนไปฝั่งขวานะครับมันเป็นการเปิดปิดตัว cruise control แล้วเราจะเซตความเร็วเมื่อไหร่สมมติเราเปิดคันเร่งค้างไว้ที่80ปุ๊บเรากดตัวนี้ย้ำลงไป1ทีปุ๊บปึ้งนะตัวไฟ cruise control ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเลยนะไฟ cruise control ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวตำแหน่งนี้นะครับพอมันขึ้นแล้วก็แปลว่าcruise control ทำงานแล้วความเร็วมันก็จะล็อกอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือเอาง่ายกดที่ความเร็วเท่าไหร่มันก็จะล็อกคันเร่งอยู่ตรงนั้นเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเปิดคันเร่งค้างนะครับก็คือ cruise control เหมือนรถยนต์แหละไม่ต้องมานั่งเหยียบคันเร่งนะครับหรือเปิดคันเร่งไว้ขับกอดอกเลยก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ขับกอดอกนะครับคืออย่างน้อยเราก็คงประคองไว้หน่อยแต่โอเคเราไม่ต้องเปิดคันเร่งให้มันเมื่อยมือนะครับเราจะออก cruise control ทำไงกำเบรกไป1ทีหรือเบิ้ลคันเร่งต่อหรือเหยียบเบรก cruise control ก็จะปลดการทำงานทันทีนะครับเรามาดูกันต่อที่ประกับแฮนด์นะครับด้านบนตรงสีแดงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับส่วนตำแหน่งนี้ก็คือจะเป็นไฟเปิดปิด daylight ด้านหน้านะครับมันจะมีออโต้กับเปิดปกติถ้าเปิดเป็นออโต้ไว้เวลาเราวิ่งกลางวันนะครับพื้นที่สว่างเนี่ยมันจะติด daylight แค่ตรงกลางแล้วไฟด้านข้างจะเป็นไฟหลีนะครับแต่ถ้าเราปิดเป็นโหมดแมนนวลเมื่อไหร่ daylight จะดับแล้วก็ไฟเนี่ยมันจะติดตลอดนะครับจะเป็นต่ำข้างสูงข้างไฟสูงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้คือกรณีปิดโหมด daylight นะครับชิลด้านหน้านี่สามารถปรับได้2ระดับนะครับเลื่อนขึ้นมาอันนี้คือระดับสูงแล้วพอเราตบลงมาก็จะเป็นระดับต่ำปรับได้แค่นี้นะครับไอตัวหมุนๆตัวเนี้ยมันเป็นตัวของส่วนของ Navigator นะครับ Navigator จะอยู่ในส่วนนี้นะครับแต่มันใส่ได้เฉพาะ Navigator ของ BMW เท่านั้นนะซึ่งเราสามารถเปิดได้ที่ตรงนี้นะกดเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็เนมาใส่โป๊ะได้เลยต่อมาดูที่ประกับแฮนด์ฝั่งขวานะครับด้านบนจะเป็น Heat Grip เวลาเรากดนะครับตัวปลอกแฮนด์มันก็จะอุ่นซึ่งมันจะช่วยมากๆในกรณีที่เราขี่ลุยฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับปลอกแฮนด์อุ่นๆมันจะช่วยเราได้จริงๆเปิดได้2ระดับนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเป็นตัวชาร์จไฟ12โวลต์นะครับจะเสียบเสียบอะไรก็ว่านไปนะครับสามารถเสียบเข้าไปได้อารมณ์เหมือนที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับแต่อันนี้จะเป็นหัวแจ็คเล็กกว่าของรถยนต์นะครับ
อันนี้ก็คือข้อมูลโดยรวมนะครับของเจ้าตัว BMW S1000 XR กันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่ว่าระหว่าง R1200 GS กับ S1000 XR เนี่ยเป็นคุณจะเลือกคันไหนดีเอาว่าโจทย์หลักๆเลยผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันถ้าอารมณ์สายออนโรดจ๋าวิ่งแต่บนท้องถนนนะครับไม่ได้ลงดินลงทรายเข้าป่าลุยกวดลุยหิน S1000 XR ค่อนข้างเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงบนถนนนะครับหรือเป็นใช้งานประเภทออนโรดนะครับแต่ถ้าบอกว่าเราเป็นสายเดินทางหรือใช้งานรถประเภท Dual Purpose นะครับก็คือเน้นทั้งทางฝุ่นและทางดำเลย R1200 GS มันเคยขึ้นชื่อว่ามันเป็น King of Adventure เลยนะครับในช่วงประมาณ10 ปีที่แล้วที่รถทัวริงไม่ค่อยเยอะสำหรับคนที่อยากจะขับรถรอบโลก1 รอบสักทีหนึ่งเนี่ยมักจะเลือก R1200 GS เนี่ยเป็นโจทย์ช้อยแรกๆเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันก็ยังถือว่าเป็น King อยู่แหละนะตอนนี้ซึ่งมันไปได้หมดทั้งออนโรดและออฟโรดนะครับระบบหลายๆอย่างเพราะนั่งทำมาตอบโจทย์สายเดินทางที่ไปได้หมดไปทุกทางจริงๆสไตล์เครื่องยนต์ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับอารมณ์อยากวิ่งแบบสายมันๆสายลากสายสปอร์ตหรือว่าต้องการรถที่แบบขับสนุกหน่อย S1000 ค่อนข้างจะขับสนุกกว่าแต่ R1200 GS มันจะเป็นอารมณ์แบบมาเรื่อยๆเนิบๆกำลังมีนะครับคือมีแบบเราใช้ไม่หมดแหละแต่มันก็อารมณ์เทียบกันมันก็จะรู้สึกว่ามันจะเนิบๆแบบเรื่อยๆกว่าหน่อยรอบมาไวแต่หมดไวแต่เจ้านี่มันยังอารมณ์แบบมีรอบให้ลากเล่นรอบสูงรอบต่ำได้นะครับก็อยู่ที่โจทย์ละสไตล์ก็ต่างกัน2 สูบ 4 สูบก็เป็นโจทย์ที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับวันนี้พามาชมเรื่องราวประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราคาเนื่องจาก BMW ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้คลิปเรานะครับอยากดูราคารถใหม่คุณไปหาเซิร์ชใน Google เองแล้วกัน ปัดกันดื้อๆเลยนะครับแต่สำหรับรถมือ2คันนี้ผมขายไปแล้วล่ะอยากดูราคาว่าขายไปเท่าไหร่ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า BMW Big Bike มือ2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับสำหรับคนที่อยากจะเสนอข้อมูลคนที่ขับรถรุ่นนี้อยู่หรือขับ R1200 GS อยู่อยากจะเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแบ่งปันข้อมูลกันใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับก่อนที่จะไปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยนะครับเวลากดปุ่ม Subscribe อย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe จะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ที่ลงเกือบทุกวันแต่ลงไม่เป็นเวลานะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ